คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนสมัยก่อนเวลาถ่ายรูปถึงไม่ค่อยยิ้มบางคนบอกว่าเป็นเรื่องของค่านิยมแต่บางรูปมันมีเหตุผลที่น่าขนลุกกว่านั้นภาพที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้คือรูปถ่ายครอบครัวจากปี 2490 ที่ผมบังเอิญไปเจอในร้านขายของเก่าท้ายตลาดดูเผินๆ มันก็แค่รูปพ่อแม่ลูกยืนเรียงกันหน้าบ้านไม้ทรงไทยธรรมดาธรรมดาแต่ลองสังเกตที่หน้าต่างชั้น2ดูสิครับเห็นเงาตะคุ่มๆนั่นไหมตอนแรกผมคิดว่าเป็นแค่รอยด่างของฟิล์มเก่าแต่พอผมเอาไปสแกนและลองขยายดูชัดๆเงานั้นกลับมีรูปร่างเหมือนผู้หญิงผมยาวที่กำลังห้อยหัวลงมาจากขื่อบ้านที่น่าแปลกคือคนในรูปทั้ง3 คนกลับมีสีหน้าหวาดกลัวสุดขีดพ่อกำมือไว้แน่นแม่กอดลูกชายตัวน้อยจนตัวสั่นพวกเขาไม่ได้กำลังโพสท่าถ่ายรูปครับแต่พวกเขากำลังถูกบังคับให้ยืนอยู่นิ่งๆโดยใครบางคนที่ยืนอยู่หลังกล้องผมสืบหาที่มาของรูปนี้จนเจอบ้านในรูปเคยเป็นของเศรษฐีตระกูลหนึ่งที่หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยในคืนเดียวหลังจากที่จ้างช่างภาพพเนจรคนหนึ่งมาถ่ายรูปครอบครัวให้ช่างภาพคนนั้นมีตำนานเล่าว่าเขาไม่ได้ใช้สารเคมีทั่วไปในการล้างรูปแต่เขาใช้เลือดของคนในรูปมาปรุงแต่งและเขามีความเชื่อวิปริตว่าหากใครถูกบันทึกภาพด้วยกล้องของเขาวิญญาณจะถูกกักขังไว้ในกระดาษใบนั้นตลอดกาลตอนนี้ลองดูรูปนี้อีกครั้งนะครับเห็นไหมว่าลูกชายตัวน้อยในรูปจู่ๆเขาก็เริ่มยิ้มให้คุณและถ้าคุณรู้สึกว่าเงาผู้หญิงบนหน้าต่างเริ่มขยับลงมาใกล้ขอบภาพมากขึ้นเรื่อยๆผมแนะนำให้คุณเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปเดี๋ยวนี้เพราะช่างภาพคนนั้นไม่ได้หายไปไหนเขายังคงมองหาครอบครัวใหม่มาประดับอัลบั้มของเขาอยู่เสมอและตอนนี้เขากำลังมองคุณผ่านหน้าจอมือถือที่คุณถืออยู่นี่แหละบันทึกจากห้องเช่าหมายเลข 404 ก้องพนักงานออฟฟิศหนุ่มเพียงย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าแห่งหนึ่งแถบชานเมืองเพราะราคาที่ถูกแสนถูกและห้องที่กว้างขวางเกินคาดเขาไม่ได้เอะใจเลยว่าทำไมชั้น 4 ทั้งชั้นถึงมีเขาพักอยู่เพียงห้องเดียวคืนแรกผ่านไปอย่างราบรื่นจนกระทั่งเข้าสู่คืนที่ 3เวลาประมาณ 2:15 นาทีก้องสะดุ้งตื่นเพราะเสียงครึดครึดดังมาจากห้องข้างๆซึ่งควรจะเป็นห้องว่างเขาพยายามข่มตาหลับคิดว่าเป็นเพียงเสียงท่อพัดลมหรือหนูวิ่งไต่เสียงนั้นเริ่มเปลี่ยนไปมันกลายเป็นเสียงเหมือนคนกำลังลากอะไรบางอย่างที่มีน้ำหนักมากไปตามพื้นปูนก้องตัดสินใจลุกขึ้นไปแนบหูกับผนังห้องเสียงลากนั้นหยุดลงตรงจุดที่เขาแนบหูพอดีทันใดนั้นมีเสียงกระซิบเบาๆดังลอดออกมาจากรอยแตกของผนังว่าเห็นหรือยังเขารีบถอยกรูดออกมาหัวใจเต้นรัวจนแทบทะลุหน้าอกเช้าวันต่อมาเขาไปถามป้าแม่บ้านถึงคนเช่าห้องข้างๆแต่ป้ากลับทำหน้าซีดแล้วบอกว่าชั้น 4ปิดตายมา5 ปีแล้วนะลูกตั้งแต่เหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนั้นก้องเริ่มอยู่ไม่สุขเขาตัดสินใจเก็บของจะย้ายออกในคืนนั้นเลยแต่พายุฝนเกือบโหมกกระหน่ำจนออกไปไหนไม่ได้ไฟฟ้าในตึกดับวูบลงเหลือเพียงแสงสลัวจากหน้าจอโทรศัพท์เขาเดินไปที่ประตูห้องเพื่อจะล็อกกลอนให้แน่นหนาที่สุดแต่สายตาเหลือบไปเห็นช่องตาแมวที่ประตูมีบางอย่างกำลังบังแสงจากโถงทางเดินข้างนอกอยู่ด้วยความสงสัยเขาจึงก้มลงส่องตาแมวภาพที่เห็นไม่ใช่โถงทางเดินแต่เป็นดวงตาสีแดงฉานขนาดใหญ่ที่จ้องสวนกลับมาในระยะประชิดพร้อมกับเสียงขูดประตูจากข้างนอกที่ดังระรัวขึ้นเรื่อยๆเปิดให้หน่อยข้างนอกมันหนาวเสียงนั้นแหบพร่าและซ้อนกันเหมือนคนหลายคนพูดพร้อมกันก้องถอยหลังหนีจนชนเข้ากับตู้เสื้อผ้า
ทันใดนั้นเขารู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่ต้นคอพร้อมกับมือที่ซีดขาวและลอกเป็นแผ่นๆค่อยๆเอื้อมออกมาจากด้านหลังตู้เสื้อผ้าและคว้าหมับเข้าที่ไหล่ของเขาบอกแล้วไงว่าชั้นนี้ไม่มีใครอยู่นอกจากพวกเราเช้าวันรุ่งขึ้นห้อง 404 ว่างเปล่าประตูถูกล็อกจากข้างในอย่างแน่นหนาข้าวของก้องยังวางอยู่ครบถ้วนยกเว้นตัวก้องที่หายสาบสูญทิ้งไว้เพียงรอยเล็บที่ขูดลึกอยู่บนพื้นห้องเป็นทางยาวไปจนถึงใต้เตียงณหมู่บ้านจัดสรรนอกชานเมืองแห่งหนึ่งที่มีทางเข้าหมู่บ้านค่อนข้างเปลี่ยวและข้างทางยังเต็มไปด้วยต้นไม้และก่อหญ้าสูงปกคลุมอ้อมเด็กสาววัยรุ่นหน้าตาธรรมดากำลังเดินกลับจากโรงเรียนโดยไม่เคยคิดเลยว่าทางข้างหน้าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับเธอเพราะทางกลับบ้านก็เป็นทางเดิมๆที่เธอใช้เดินมาตั้งแต่เด็กจนโตและเรื่องราวเหตุร้ายก็เกิดขึ้นจนได้อ้อมถูกฉุดไปทำร้ายและโดนฝืนใจโดยวัยรุ่นในซอยนั้นพอเหตุการณ์เลวร้ายได้ผ่านไปอ้อมได้พาจิตใจที่บอบช้ำกลับบ้านและไม่ได้เล่าอะไรให้แม่ฟังวันต่อมาแม่ของอ้อมเอาผ้ามาซักตามปกติแต่เห็นเสื้อนักเรียนสีขาวมีคราบสีแดงเข้มปนกับสีน้ำตาลก็คิดว่าคงเปื้อนโคลนเพราะช่วงนี้ฝนตกแต่พอเอาไปขยี้น้ำก็เป็นสีแดงเหมือนเลือดและมีกลิ่นคาวเลือดแต่แม่ก็ไม่ได้ถามอะไรอ้อมวันต่อมาอ้อมไปโรงเรียนโดยอ้อมได้ใช้ผ้าพันคอเอาไว้ทั้งที่ไม่ใช่ฤดูหนาวที่จะมาใช้ผ้าพันคอของอ้อมเป็นสีชมพูอ่อนแต่เพื่อนเห็นมีเลือดซึมออกมาเพื่อนก็ถามว่าคอเป็นอะไรอ้อมตอบเพื่อนไปว่ามีอุบัติเหตุนิดหน่อยเพื่อนก็ไม่เอะใจสงสัยจนอ้อมกลับบ้านบังเอิญเดินสะดุดและล้มลงตอนที่อ้อมล้มนั้นศีรษะของอ้อมก็ได้เคลื่อนออกมาจากลำคอแม่ของอ้อมเดินผ่านมาเห็นก็ตกใจรีบเอียงตัวหลบหลังประตูและเอามือขึ้นมาปิดปากเงียบเพื่อไม่ให้ตัวเองส่งเสียงดังและตั้งสติคิดจะหาที่พึ่งจึงรีบวิ่งไปวัดส่วนอ้อมนั้นก็ลุกขึ้นเดินไปหยิบศีรษะของตัวเองมาวางไว้ที่ลำคอเหมือนเดิมแม่ของอ้อมไปที่วัดหลวงพ่อก็บอกว่าลูกสาวโยมได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อวานมีตำรวจมาเต็มซอยเพราะว่าเจอศพของอ้อมที่ถูกทำร้ายและฝืนใจจนเสียชีวิตและศีรษะผิดรูปเมื่อแม่ของอ้อมได้ยินดังนั้นจึงเข่าอ่อนล้มลงนั่งบนพื้นและเสียใจมากพอตั้งสติได้จึงรีบวิ่งกลับมาที่บ้านแล้วเข้าไปในห้องของอ้อมและเห็นอ้อมนอนหลับอยู่จึงเดินตรงไปยกตัวลูกสาวขึ้นมาหวังจะโอบกอดและปลอบประโลมและแน่นอนศีรษะของอ้อมหลุดออกมาจากลำคออีกครั้งหนึ่งแล้วก็จบกันไปสำหรับ3เรื่องแต่งสุดหลอนถ้าชอบกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดี